สวัสดีครับเมนูวันนี้ข้าวผัดสับปะรดครับเริ่มจากผัดกระเทียมกับกุ้งสดให้สะดุ้งไฟตามด้วยสับปะรดปรุงรสแล้วตามด้วยผงกะหรี่เคล็ดลับที่ทำให้สีเหลืองสวยและกลิ่นหอมฟุ้งครับข้าวผัดสับปะรดเครื่องแน่นๆเสร็จแล้วน่ากินไหมครับ